มาแล้วค่ะเปิดหน้าชัดๆน้องอาเธอลูกบุ๋มปนัดดาแก้มป่องล้นจอค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ลูกอ่อนบุ๋มปนัดดาด้วยค่ะที่วันนี้คุณแม่บุ๋มคลอดลูกชายก่อนเลิก10 วันโดยแม่บุ๋มได้เล่าว่าช่วงดึกก่อนวันคลอดน้ำเดินทำให้ต้องคลอดเย็นเมื่อวันที่20 พฤษภาคม 2567 ค่ะโดยมีลูกสาวคนโตน้องอันดาและสามีก๊อตอาทิตย์มาให้กำลังใจถึงห้องคลอดล่าสุดแม่บุ๋มได้โพสต์ลงใน IG ค่ะเผยภาพน้องอาเธอชัดๆพร้อมระบุแคปชั่นว่าเต้าอ้วนแก้มนี้ได้มาแต่ใดอาเธออายุ1 วันแล้วครับทำเอาแฟนคนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมากหลงรักหนักมากค่ะตั้งแต่เกิดกันเลยทีเดียวNo